ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ผมโดนหมาไล่อะไรไม่บอกนะครับแล้วก็ผมอย่าเฝ้าอย่าบอกดูนครับผู้รอดชีวิตนี่ก็ผู้รอดชีวิตเห็นตะเกียวหัวหน้าตำหมาไล่จุดดูครับหมาตัวนี้ชอบวายตัวนี้ครับให้คุณไผ่ตากล้องให้ผมนะครับเฮ้ยมันจะลงไปแล้วครับจะลงไปเร็วอย่างนั้นแหละเอาละฮะก็มากันแล้วนะครับเอามาทางไฟว้ายนี่นะครับดูมันเวลามันไม่ได้ทำอะไรไม่ตามใจมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับดูครับอย่าเฝ้าอย่าไปทางไฟเอานี้เจ้าบักเจ้าเอานี้มาแล้วครับเอาทางคนมาอยู่ดูครับมาบ้าครับดูครับวันนี้ผมต้องโดนยายด่าแน่ครับดูครับดูมันทำเอาไหมมะเดี๋ยวมันไม่หรอกทำแม่ครับช่วยหนูด้วยดูตอนเอาไม่ลงดูตอนมันโกรธนะครับว้าวเอามันหนีบ้าเหรอครับดูครับดูมันเริ่มจะไม่โกรธเลยครับเพราะว่ามาไปอยู่นู่นดูมันทำอะไรก็ไม่รู้เรื่องโอ้โหผมอาจจะไม่ได้ดูตรงกล้องหน่อยนะครับ เพราะว่าหมารูปภาพผมมันอยู่ตรงนี้แล้วก็ดูหมาด้วยครับโอ้โหกูอยากลงแล้วครับผมกินกล้วยอยู่บนหลังคาตกลงมาทายามองไอ้นี่ไม่เหมือนเพื่อนเลยดูครับดูประสักผมกินกล้วยอยู่บนหลังคาดูประสักผมเจอหมาบ่โอ้โหตะปูแม่มันบาดผมไปแล้วนะครับและทีเสื้อหมาเมื่อกี้ก็ขาดแง่ผู้เล่นดูทุกคนเลยครับเนี่ยดูครับผู้รอดชีวิตคนที่1ผู้รอดชีวิตคนที่2ผู้รอดชีวิตคนที่3แล้วก็ผู้รอดชีวิตคนที่4กูจะตายไหมเนาะอันนี้เนาะเดี๋ยวต้องรอลุ้นนะครับดูวิธีการทำของนายเจ้าอะไรนะพูดใหม่สิจับเอาตู้ซับไปมันแนมมาแล้วเอาเสียบไว้เร็วเสียบไว้ไหนเบิร์ดเอาให้ไพ่ยาไพ่กำลังถ่ายคลิปอันนี้คือคนพูดอีสานนะครับเอาให้พี่เป็นยังล่ะครับผมเป็นคนอีสานน่ะพูดมาเต็มปากเต็มคำที่จริงข่อยก็เป็นคนอีสานเด้อครับเด้อนี่จริงทั้งอีสานทั้งลาวทั้งอีสานทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นบ้าบอกมึงจะแนมหนาเคยไปซื้ออ้าวลืมสต็อปคลิปเอาลงเฟซเอาลงจังไดก่อนอันนี้เดี๋ยวเอาลงเพราะคนจะได้มาช่วยมีคนไทยอยู่คนเดียวคือคนนั้นและผมเป็นคนไทยกับคนอีสานโอ้ยจังหวะยังดูเธอปะนี่สวัสดีครับอยากกลับบ้านแล้วมึงหนีกูได้ว้ายดูมันทำอะไรแล้วคุณจะทำอะไรกับผมครับดูมัน ดูหมาโอ้ยใครก็ได้ลงไปเอาเกลือมาดูใครก็ได้ลงไปเอาไม้ขวดมาดูดูกับกล้องกี่ตกปฏิกิริยาใช่ไหมพี่ปฏิกิริยาเหรอโยภควาแถมมาติดอยู่วัดนะครับไม่ได้ไปติดอยู่บ้านเลยถ้าติดอยู่บ้านผมจะไม่เอามาถ่ายเลยดูมันทำนอนสบายดูมาทำคนนู้นก็ใช่นะครับไปดูอยู่เฟซ
เดี๋ยวเขาจะเอาลงอยู่ครับ นี่ไงครูเห็นแล้วมึงชัวสร้างแล้วครูเล่นเฟียดก็สร้างแล้วเนาะ อื้อหือ ครูเท่านี้กูเนี่ยครูอยากกลับบ้านเลย ก็ลงไปสิ ลงไปเลย เดี๋ยวรอให้ผมลงไปเอาไม้กวาดก่อนนะครับ เย้สุดยอดเลยครับ เฮ้ยมันดูครับ ดูปฏิกิริยาเวลามันเห็นไม้ โอ้โหไปแสดงละครสัตว์ครับ มาบ้า เดี๋ยวรอดู เป็นยังไงล่ะครับ ว้าย มัน ว้าย โห ว้าย ดไหมครับ โว้โหดูครับดูครับ มันกัดเป็นของเล่น เล เลย ยไหมครับ ไปโอ้ยเห็นมาที่ผมเห็นนะครับ เอาโอ้ยทิ้งไม้กวาดไปอีกแล้ว ผมต้องเสี่ยงชีวิตไปอีกแล้วนะครับ ผม ถ้าอย่าไปสวนถ้าสิไปเอาทางบอกพี่ อือหือ ถ้าอย่าไป โอ้โหดูครับ โอ้ย เดี๋ยวอย่าพึ่งนะครับ แม่กู ดูครับ เดี๋ยวทาง คนนี้ เดี๋ยวกันกูลงไปนี่มันเสือ นี่ครับ กล้องถ่ายกล้อง นี่ครับโอ้โหมันมาแล้วมันมาทางนี้แล้วเร็วไผ่รีบเอาโทรศัพท์มาเร็ววางนะ อย่า เร็วเอาสิทางนั้นน่ะเร็วโหอะไรวะ ถ่าย ดูครับ นี่ใครมา ไผ่เสี่ยงชีวิต ช่วยหน่อยดิ ไผ่เสี่ยงชีวิตไผ่ไม่ใช่ไผ่เสี่ยงชีวิต ให้มันลงไปทางไหนทางหนึ่งกันหรอก สวดมนต์เสร็จหนุน ให้มันล่อก่อนให้มันล่อก ว่าจะเสร็จต้องสวดมนต์เสร็จหนุน ก่อนขึ้นข้างบนอยู่ในหนีได้มีเชือกบนนี่ อ่ะขอเชิญคุณ กลัวคันสวนผมไม่กูได้มาเดี๋ยว เย้ ได้นะคือ เร็ว กูได้มาซอยเขา ว้าย ซอยเอา ไม่รู้เหมือนกัน มีคนมาไหมล่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวถ้ามันดับแปลว่าคลิปเต็มนะครับ ผมคลิปเต็มแล้วผมก็วิ่ง คลิปเต็มแล้วผมก็วิ่ง สะดวก ผม ดี พอเท่านี้นะครับ ลาภาพจากหมา ผมต้องรอให้มันแบบ รอให้มันหาย สวดเร็วๆนะ หายสนใจผมก่อนแล้วผมจะ โอ้ผม วิ่งเลย 19แล้ว วิ่งไปพร้อมกับท่านผู้ชมนะครับ รอให้มันไม่สนใจก่อนนะครับ ทีตี ใครก็ได้ ช่วยด้วย ช่วยแน่ไผก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นตายายช่วยด้วยมามันได้ ช่วยแน่เด้อ อ้าวลืมปิดคลิป แฮ่ไม่ เป็นเด็กเลี้ยงแกะนะเนี่ย ใช่ จริง ไม่ใช่เป็นเด็กเลี้ยงแกะ จริ โอ้ ง โห หมาล้อมไว้เลยเนี่ยหมาไม่ได้ล้อมนะเนี่ย กลับบ้านเร็ว ผมไม่ใช่เด็กเลี้ยงแกะนะครับ เฮ้ย นะ เดี๋ยว เอาเชือก เอาเชือกมัดดูวิธีการมันก็เอาออกได้เหมือนเดิมตอนที่ว่าผมมาวัดครั้งแรกดูคนเสี่ยงตายนะครับ มาแล้วครับ ลิงตัวฉกาจ จิ๊กเจี๊ยก เจียกเป็นเสียงเรียกของลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกระโดดไปมา เฮ้ยตะปูละ ดูครับ เชื่อเลย โอ้โห มันเริ่มไม่สนใจแล้ว ดูครับ คนเสี่ยงชีวิตเร็วบอกขึ้นเร็วจับ มาไป ได้แล้ว เพื่อ เดี๋ยว ทำเนื้อสิ่งเดียว เอานี่มาเอาไปก่อน ถือเลยนะ พี่ถือไม้ คันเร็วคัน เอามาดูครับไม้กวาดอยู่กับผม มึงถึงมาจับตัวน่ะมึงถึงมาเลี้ยเลยเนี่ยไปนั่นน่ะพี่ถือให้ก้อนปูนี้จากหมาก่อนจูมึงเงียบถามเหมือนมึงเงียบถามลูกตีหาง อ่ะใครจะจับ ไม่จับ แหม่ จับลูด เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอให้ผมตีมันก่อน ให้เป็นลายเดียวนะครับ ดูนะครับร้องเลยครับหมามันจะกัดร้องเลยครับลายนี้ เหลือแต่ผมเกือบจะร้องเมื่อกี้นะ ผมก็เหมือนกันผมก็เหมือนกันนะเนี่ย ผมตีมันโอ้หมาบ้า ผมมันนั่นมันไม่ได้ไปหาเมียมันหนี ไอ้กูก็สิให้กูสิบ่ได้กลับบ้าน มาสัวร่วมมือกันวางหัว อะวางมือไอ้นี่ ไปดู วางมือเอ้ยโอ้โห
ดูครับดูหมาบ้าดูหมาว้าวหมาบ้าสัตว์เลยเขี้ยสัตว์ทุเรศไป เดี๋ยวไปหูแล้วว่าเฉยบอกพี่กับเลยจังไดอ้ายน่ะเล่นหนีซึ้งเล่นหนีไปที่แพ้คุณแล้วก็ให้บอก ยัง พี่ ไม่ได้สต็อปคลิปนะจ๊ะยังไม่สต็อปคลิปนะจ๊ะมีคนเฉลยไปแล้วนะครับ มีคนเฉลยไปแล้ว ก็ไปทางคุณแล้วก็ให้บอกพี่กลับไปเลยกลับไปเจ้า เอาไหม เดี๋ยวอายก็ไปสองคนซอยเรือกันวันนี้ มันไม่กระดิกหางอ่ะทำไมไม่กระดิกหาง นี่เราแพนไฟน่ะลงไปเลยเมืองกูสิบอก มันสิการ์ด กูสิบอก ไอเริ่มมาไว้ใจ บอก แล้ว ทิวไปมองนั่นให้บอกหน้าทีอ้ายแล้วเอาขายอน เฮ้ยเงียบมันสิลาบุญญานี่ มันจะหลับ แล้วเอาขายอนลง ผมเอ้ยไม่ใช่ผมสิ อ้ายเสียว คนนั้นน่ะมีแผนนะครับ คนนั้นอ่ะไผ่ แล้วก็ น่าจะไม่รู้หรอกครับโอ้โหเดินอย่างชิวๆแหมเดินอย่างชิวๆโถเดินอย่างชิวๆนะครับผม อ้ายอย่าไปอีกอ้ายอย่าไปอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหนีหมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ